อ่ะใหญ่ออกมาว่ะอู้ยมันดีจังวะนี่ตัวเทศลังสิตนะโอ้โหซีบียังย้อนโอ้สาวนะฮะแต่ว่ามีแฟนแล้วเราอย่ายุ่งดีกว่าผมก็
มีแฟนแล้วนะฮะผมก็นะจะมารับแฟนครับบรรยากาศวันนี้รู้สึกว่าน่าจะมีฝนตัวเลยอากาศร้อนเอาด้วยตอนบ่ายนี่ครับพี่ใหญ่ที่ประมาณ80 90นะไม่ได้ขี่อะไรเร็วมากเฮ้ยข้างหน้ามีไฟกระพริบมีอะไรกันนะอะไรวะสายไฟโอ้โหนึกว่ามีอะไรเออเราก็นึกว่ามีเหตุอะไรยังว่าอยู่ไฟสองดวงเล็กๆมีเหตุอะไรวะดูนะวันนี้เรามาพบกับทีม125โอ้ยตัวนั้นไปแล้วนู่นบอกเดี๋ยวเลยโอ้หนักใหญ่มากเอ้ยกินข้าวไหนดีวะวันนี้โอ้เนื้อกินแค่300แค่ไม่สู้เรามัน150โอ้โหนี่ครับพี่สองแถวจะเบรกใช่ไหมขี่ชะลออย่างนี้เอามองโอ้อย่างนี้เราไปแวะปั๊มข้างหน้าปตทเลยนะซื้อน้ำเสนอพี่กินสักหน่อยร้อนเหนื่อยจริงมีไฟเลี้ยวก่อนนี่ทำผมก็ทำจอดไหนได้นะจอดไหนได้บ้างครับจอดไหนได้บ้างครับที่จอดมอเตอร์ไซค์มันร้อนเราไม่จอดนะเราไปจอดตรงลมๆโนนๆตรงที่เขาไม่มีป้ายให้จอดนะครับแต่ดูดิไม่นั้นก็ต้องจอดนะฮะมาถึงนี้แล้วจะถอนเกียร์ก่อนเฮ้ยเกียร์ถอนไม่ได้อ้าวอ๋อเราใส่เกียร์เลยเฮ้ยหนูเกียร์ว่างอยู่ไหนอะลูก